วันที่ 4-6 กุมภาพันธ์ 2569 โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ห้างจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีสำรอง สามัญและสามัญรุ่นใหญ่ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง เช่น การจัดทำค่ายและการทำงานร่วมกันเป็นทีม ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสามัคคีและความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น ที่เพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา ผู้เข้าร่วมทุกคนจะได้รับประสบการณ์ของนักเรียนณค่ายลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ห้าง เรียนคุณครูครับ